น้องเมย์ชื่อพาไปเบิ้งฝนนะพี่น้องฝนกำลังตกเลยนะพี่น้องโอ้เบิ้งลมนี่เนาะพี่น้องไปเบิ้งกันเลยพี่น้องเบิ้งลมนี่พี่น้องผู้ก็บ่เห็นเลยนะพี่น้องเก็บพี่น้องกำลังสิตกเลยนะฝนนะพี่น้องโอ้เบิ้งนี่ยักษ์พายุสิข้าวเนาะเบิ่งงานพี่น้องพายุสิข้าวโอ้พี่น้องเบิ้งนี่พี่น้องใกล้จะตกแล้วพายุก็กำลังสิเข้าอยู่นะพี่น้องโอ้เบิ้งนี่พายุนะพี่น้องเอากระถ่ายนี่ก็ลมนะพี่น้องพี่น้องเบิ้งเอื้อยเอากันมาลิ้นนะพี่น้องเอาสบายได้สวยดีโอ้ยเฮ้ยสบายนะถ้าละบายเด้อเบิ้งดิพี่เบิ้งพี่น้องสบายได้เด้อที่อยู่นี่ดูรับตาเพิ่นไปแล้วยกไปดีกินข้าวเด้อพี่น้องลมกับพายุกำลังสิมาเบิ้งพี่น้องโอ้ยเบิ้งพายุมาเลยเนาะพี่น้องโอ้ยฝนตกเลยพี่น้องเบิ้งพี่น้องฝนตกเลยเนาะพี่น้องเบิ้งนี่พี่น้องเอ้ยพายุก็สิเข้าใกล้สิเข้าเลยเนาะพี่น้องโอ้ยพี่น้องเบิ้งครับพี่น้องพายุใกล้สิเข้าเลยเนาะพี่น้องโอ้ลมนี่พี่น้องพี่น้องโอ้ยเบิ้งนี่พี่น้องเทียบพี่น้องเอ้ยเบิ้งพี่น้องโอ้ฝนตกเลยพี่น้องตกแล้วพี่น้องนี่มือนี่ใกล้สกรรมน้องพี่น้องใกล้สกรรมเลยน้องพี่น้องพี่น้องเราจะขึ้นเพื่อนก่อนนะพี่น้องฝนมันไปสต็อปแล้วเดี๋ยวปีกมาซื้อนะพี่น้องเบิ่งพี่น้องนี่นะพี่น้องหันขึ้นลังน้องชุมใจนะพี่น้องนี่พี่น้องมันไปสต็อปแล้วฝนตกเลยพี่น้องขึ้นเรือนก่อนพี่น้องนี่นะพี่น้องกำลังตกเลยนะฝนนะพี่น้องเทียบคือดีพูนะพี่น้องคลิปน้ำมีก็จะเท่านี้แหละฝากกันแรกกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องวีเลยเนาะพี่น้องบายบายพี่น้อง